ก็ขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระรัตนตรัยนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธเมนะโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบธัมโมเมนะโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังฆูมินาโถขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์สุชนนะคะกราบพุทโธเมนาโถกราบธัมโมเมนาโถกราบสังฆูมินาโถนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะขอนอบน้อมอันแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบและขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็มาพบปะกันอีกวันหนึ่งอีกวาระหนึ่งเพื่อจะได้ฟังธรรมะแล้วก็จะได้ทำสมาธิกัน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่เป็นประจำและเราก็เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมของเรานั้นพัฒนาหรือไม่เจริญขึ้นหรือไม่เจริญขึ้นเจริญขึ้นหรือไม่เจริญขึ้นของการเจริญสมาธิคนอื่นจะบอกไม่ได้คนอื่นจะเพียงแค่ฟังรู้ว่าเราทำจริงหรือไม่สภาวะของเรานั้นพัฒนาหรือไม่แต่ที่แท้จริงคือเราต้องรู้เองเราต้องเข้าใจเองที่ว่ารู้และเข้าใจนี้ก็คือว่าเราวัดกันเองของเราเองว่าช่วงแรกๆที่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยแค่จะกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานนี่ก็ยากแล้วกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานแป๊บๆเดี๋ยวก็คิดโน่นเดี๋ยวก็คิดนั่นเดี๋ยวก็กลับไปคิดในอดีตเดี๋ยวก็กลับไปคิดในอนาคตที่ยังไม่ได้ทำหรืออยากจะทำหรือคิดจะทำอยู่จิตมันไม่ได้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานแล้วมันก็ไปไหลไปอยู่เลยแต่ว่าการที่เราทำอยู่เป็นประจำทำบ่อยๆทำอยู่ต่อเนื่องเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของการทำสมาธิของเราเองและพัฒนาการเจริญสมาธิของเราเองได้ดีเองสังเกตยังไงก็คือสังเกตอันดับแรกเลยว่าใจของเรานั้นแนบแน่นอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนานแค่ไหนหรือไปเที่ยวใจที่มันชอบหลุดไปเที่ยวอย่างอื่นคิดอย่างอื่นนั้นน้อยไปหรือยังอันนี้อันดับหนึ่งอันนี้ก็คือน้อยไปนี่ก็หมายความว่าเรามีความตั้งใจมีวิริยะมีสติและมีความขันติในการที่จะให้ใจเนี่ยอยู่กับอารมณ์กรรมฐานและนั่นก็หมายถึงว่าใจของเรานั้นอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนานขึ้นนานขึ้นอันนี้ก็คือพัฒนาระดับหนึ่งแล้วและเราก็รู้เองนะเราก็รู้เองอันนี้ต่อมาก็คือว่าเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยยกเหยกยกเยกนะขยับนู่นขยับนี่การขยับมือขยับไม้ขยับเท้าลืมตาดูอันนี้ทั้งหลายนี่มันก็จะค่อยๆน้อยลงค่อยๆหายไปและกายมันก็จะยิ่งเข้าที่เข้าทางแล้วก็นิ่งมากขึ้นเมื่อใจของเรานิ่งมากขึ้นกายของเราก็นิ่งตามไปด้วยเพราะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนั่นก็เรารู้เองยิ่งทำก็ยิ่งรู้นะเราทำบ่อยๆก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นเมื่อกายของเราเข้าที่เข้าทางสิ่งอื่นที่จะมารบกวนเองก็คือว่าความเจ็บปวดตามร่างกายต่างๆเวลาที่มีความเจ็บปวดตามร่างกายต่างๆนั้น
เราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานของตนได้ ใจมันก็ต้องไปที่อาการความรู้สึกต่างๆที่เราเรียกว่าเวทนาแล้วใจมันก็จะไปจดจ่ออยู่กับเวทนาแล้วก็ปรุงแต่งอยู่เรื่อยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมขาฉันเจ็บปวดอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ขยับมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมอะไรอย่างงี้เป็นอะไรอีกไหมอย่างงี้ใจมันก็ไหลไปอย่างนั้นน่ะในช่วงเวลานั้นถ้าหากว่าเราทำสมาธิอยู่บ่อยๆความเจ็บปวดที่มีอยู่นั้นมันก็จะค่อยๆมันจางหายไปที่ว่าจางหายไปนี้คือไม่ใช่ว่าหายนะหายแบบธรรมชาติแต่มันเป็นเพียงแค่ใจของเรานั้นน่ะไม่ไปใส่ใจนั้นเท่านั้นเองใจของเรานั้นเริ่มที่จะหลุดออกจากกายของเรานั่นเองบางทีก็มีความเจ็บปวดอยู่แต่ความรู้สึกที่มีความเจ็บปวดนั้นเราสามารถกำหนดได้กำหนดรู้มันก็จะไม่เป็นปัญหามันก็ไม่ทำให้เราเนี่ยกระวนกระวายหรือคิดที่จะขยับเขยื้อนขยับซ้ายขยับขยับมือขยับไม้มันก็จะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเวลาที่ไม่เจ็บปวดเราก็กำหนดได้เมื่อกำหนดได้ปุ๊บใจมันก็นิ่งทันทีเมื่อใจของเรานิ่งนะเราก็รู้เลยว่าเราจะนิ่งขนาดไหนนานแค่ไหนอันนี้ก็คือระดับของการตรวจสอบการพัฒนาจิตของเรานั่นเองพัฒนาสมาธิของเรานั่นเองอันนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะ เราก็จะเข้าใจของเราเองเข้าใจของเราเองก็คือว่าเวลาที่เราทำสมาธิอยู่นะกำลังกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานอยู่นั้นน่ะช่วงเวลานั้นน่ะใจเผลอไปคิดอดีตเวลาที่ใจเผลอไปคิดอดีตเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ไวขนาดไหนกำหนดได้เร็วขนาดไหนอาอันนี้เราก็สามารถรู้ได้เหมือนกัน บางครั้งช่วงแรกๆนี่ก็บางครั้งนี่ก็กว่าจะรู้เรื่องโอ้นานสร้างบ้านสร้างเรือนเรียบร้อยแล้วและกลับมานี่ก็รู้สึกเหนื่อยกันแล้วอันนี้ก็มันถ้าเราทำอยู่เนื่องๆทำอยู่ประจำเนี่ยเราก็จะเห็นก่อนที่จะสร้างเรื่องสร้างบ้านเนี่ยแล้วเราก็กำหนดทันก่อนและการกำหนดทันเนี่ยมันก็จะเร็วมากขึ้นยิ่งเร็วมากเท่าไรใจมันก็จะยิ่งกลับมาที่อารมณ์กรรมฐานได้เร็วมากขึ้นเมื่อใจของเรากลับมาที่อารมณ์กรรมฐานได้มากเท่าไรนั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าสมาธิเริ่มเข้าที่สมาธิเริ่มเข้าที่ดังนั้นระยะเวลาการกำหนดรู้ว่าใจมันหลุดออกไปคิดอย่างอื่นนั่นคือตัวที่จะเรามาวัดกันว่าเร็วหรือช้าถ้าแน่นอนการเจริญสมาธิถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเร็วมากขึ้นเกิดปั๊บเราก็สามารถกำหนดได้การกำหนดเหล่านี้แหละจะช่วยให้เกิดปัญญาเจริญปัญญานั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก็คือว่าการทำสมาธิในทางพระพุทธศาสนานี้ไม่ใช่เพียงแค่หาความสงบเฉยๆแต่เป็นการเจริญปัญญาด้วยเช่นกัน และนี่คือเจริญปัญญานี่แหละตัวสำคัญในทางพระพุทธศาสนาและความชำนาญและการความชำนาญในการกำหนดเหล่านี้แล้วก็ทำให้เกิดปัญญานั้นน่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นเองด้วยธรรมดาของมันเองเพราะเราฝึกอยู่ประจำทำอยู่ประจำทำอยู่ต่อเนื่อง มันก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาให้เราเห็นให้เรารู้นั่นเองแล้วเวลามันจะเป็นอย่างงี้เห็นเวลาเราเห็นเวลาเรารู้อย่างนี้นะเราก็ค่อยๆหลุดออกมาจากกายหลุดออกมาจากเวทนาหลุดออกแล้วก็เข้ามาในรู้จักจิตของเรานั่นเองช่วงแรกๆนี่เราก็จะใช้เวลาอยู่กับร่างกายว่าเจ็บนู่นเจ็บนี่
นะขันโน้นขันนี่แล้วขยับโน่นขยับนี่มันก็จะค่อยๆสงบลงแล้วก็ต่อมาก็มารู้สึกที่ความเจ็บปวดนั่นน่ะเจ็บที่ขาเจ็บที่หลังเจ็บที่แขนเจ็บที่โน่นที่นี่แล้วก็ขยับมันก็จะค่อยๆจางหายไปหายไปนี่เขายังมีอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับมันเท่านั้นเองแต่นี่เมื่อมาถึงขนาดนี้เนี่ยเราก็จะมารู้จักจิตของเราทีนี้ เริ่มเข้ามารู้จิตของตนเองว่าจิตของฉันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอามีสภาวะในจิตเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เราก็จะเข้าใจนะเมื่อเราเข้าใจเรื่องจิตอย่างนี้นะเมื่อมาถึงขนาดนี้เนี่ยเราก็จะมาดูจิตของเราทีนี้ว่าจิตของเราเนี่ยแต่ละขณะที่เรามีปฏิกิริยาอะไรต่างๆเนี่ยหรือภาวะจิตของเรานั้นน่ะเป็นอย่างไร ภาวะจิตของเราเนี่ยเราก็จะรู้อย่างมากก็คือ2อย่างนี่เองส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นี่ก็คือภาวะจิตของเราจะมี2อย่างอย่างหนึ่งก็คือประกอบด้วยราคะหรือโลภะนะอันที่2ก็คือประกอบด้วยโทสะหรือความโมโหนั่นเอง2อย่างนี้จะเป็นสัดส่วนใหญ่หรือไม่มีโลภะกับไม่มีโทสะหรือความโมโหโกรธเนี่ย ก็มี4ภาวะนี่จะส่วนใหญ่มากที่สุดเลยซึ่งมันก็เรากำหนดทันนะเราก็รู้เองช่วงเวลาที่เช่นโลภะจิตเกิดขึ้นนะเวลาที่มีโลภะจิตเกิดขึ้นทีนี้ก็คืออยากได้อยากมีเห็นสิ่งของต่างๆก็อยากได้อ่าเห็นได้ยินอะไรก็อยากจะไปฟังอยากจะไปเอานี่อย่างเงี้ยนั่นก็คือโลภะจิตนะนี่เรียกว่าภาวะจิตที่กำลังตกอยู่เป็นผู้ที่อยากมีอยากได้อันนี้ช่วงแรกเราก็จะกำหนดอันนี้ทันก่อนว่าอ๋อจิตฉันเนี่ยตอนเนี้ยอ่าประกอบด้วยโลภะจิตนะนี่ก็คือเรากำหนดจิตทันเวลาที่เรากำหนดจิตอย่างนี้ทันนะเมื่อเราดูไปดูมาเราก็จะกลับมาดูว่าเอ๊ะที่เกิดโลภะจิตเนี่ยคือเพราะอะไรจิตของข้าพเจ้านี่เป็นโลภะจิตก็เพราะอะไรเนี่ยเราก็จะเข้าใจอย่างนี้แต่ทีนี้เราถ้าสังเกตให้ดีนั่นก็คือเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละอ่าที่ไปสัมผัสที่สัมผัสกับอายตนะภายนอกและมีจิตเนี่ยจิตดวงเนี่ยที่อ่าวิญญาณที่มันไปเกี่ยวข้องรับรู้รับรู้อารมณ์ที่มากระทบนะเมื่ออารมณ์ที่มากระทบเนื่องจากว่าจิตของเรายังไม่แข็งแรงพอหรือสติของเรายังไม่มั่นคงพอเนี่ยก็จะเกิดกามฉันทะไม่ใช่ความอยากมีอยากเป็นมันเกิดขึ้นความเพลิดเพลินในกามคุณทั้ง5มันเกิดขึ้นแต่ด้วยสภาพธรรมชาติของจิตแล้วเนี่ยก็คือเป็นเพียงแค่มนายตนะเฉยๆจิตมันเป็นเพียงแค่อายตนะอย่างหนึ่งเหมือนตาหูจมูกลิ้นกายมันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่อย่างนี้เท่านั้นเองตาเนี่ยก็เห็นไม่ได้ถ้าไม่มีวัตถุให้เห็นและจิตไปรับรู้ถ้าไม่มีจิตหรือวิญญาณเนี่ยกับวัตถุเนี่ยตานี้ก็เท่ากับว่ารับรู้อะไรไม่ได้หูก็เช่นกันจมูกก็เช่นกันนะกายก็เช่นกันลิ้นก็เช่นกันไม่สามารถที่จะรับรู้อย่างอื่นได้ถ้าหากว่าไม่มีจิตหรือวิญญาณไปเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่มีอะไรมาสัมผัสกับตนเองในลักษณะเดียวกันจิตเนี่ยโดยธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันจิตโดยธรรมชาติก็เป็นอยู่อย่างนั้นของมันเองแต่เนื่องจากว่าวิญญาณเนี่ยไปรับรู้ว่าอะไรมากระทบนะเสร็จปั๊บ
เราก็เกิดความอยากมีอยากเป็นอยากเพลิดเพลินเอ่อมันเกิดขึ้นเหมือนกับว่าอันที่พระพุทธเจ้าท่านเอาตัวอย่างเอาไว้ก็คือผ้าขาวเนี่ยก็คือเอาไปอ่าย้อมผ้าเนี่ยก็คือเอาสีไหนก็ได้ใช่ไหมจิตเราก็จะเปลี่ยนไปในสีไหนก็ได้ทีนี้อันเนื่องมาจากเรากำหนดไม่ทันสิ่งที่มากระทบสิ่งที่มากระทบและใจที่ไปรับรู้นั่นเอง อันนี้การที่เรามาฝึกฝนปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นการพัฒนาการของเราเองในระดับต่างๆอย่างนี้จนกระทั่งไปถึงระดับที่เรียกว่าในจิตเลยทีเดียวว่าแต่ละสภาวะจิตที่หรือจิตดวงใดดวงหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่นั้นน่ะมันเกิดจากอะไรเห็นกระบวนการการเกิดขึ้นภาวะจิตเนี่ยที่เป็นโลภะก็ดีโทสะก็ดีอโลภะก็ดีอโทสะก็ดีอโมหะก็ดีโมหะก็ดีอะไรเงี้ยที่มาในสติปัฏฐาน4จิตตานุปัสสนาเมื่อ16รูปแบบนะหรือ16จิตมี16อย่างทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ที่เรากำหนดทันหรือกำหนดไม่ทันหรือรู้ทันหรือไม่รู้นะรู้ไม่ทันเท่านั้นเอง อันนี้เราก็รู้ได้เองเราก็เข้าใจได้เองกำหนดได้เองและก็สามารถรู้ว่าจิตของดวงหนึ่งนี่กว่าจะได้กระบวนการที่จะมาเป็นโลภะจิตได้นั้นน่ะต้องผ่านกระบวนการมาตั้งหลายขั้นตอนแล้วเมื่อเราเข้าใจหลายขั้นตอนของการเกิดขึ้นของอ่าโลภะจิตชนิดหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือว่าเป็นการพัฒนาที่ถือว่าอยู่ในสูงระดับสูงเลยทีเดียวแล้วเราก็จะเข้าใจถึงนิวรณ์ทั้ง5และกระบวนการทำงานของนิวรณ์ทั้ง5ที่ทำให้เกิดโลภะจิตโทสะจิตอโลภะอโทสะจิตเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากำหนดเช่นกำหนดไม่ทันเกิดโลภะจิตก็อยากมีอยากเป็นอยากได้ก็เท่ากับว่าเรากำลังจะย้อมผ้าในสีต่างๆก็คือเอาจิตที่มันบริสุทธิ์ที่มันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติของมันก็ไปปรุงแต่งให้ไปในรูปแบบต่างๆอาการต่างๆนั่นเองแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเกิดโทสะจิตเนี่ยหรือความโกรธเกิดขึ้นเนี่ย เราก็สามารถกำหนดได้เหมือนกันเราก็สามารถรู้ได้แต่ที่มันมีความโกรธเกิดขึ้นก็เพราะเรากำหนดไม่ทันตาเห็นรูปเอาใจไปใส่ใจช่วงเวลานั้นเราก็กำหนดไม่ทันเมื่อกำหนดไม่ทันจิตมันก็ไปปรุงแต่งไปในทางนั้นอันนั้นก็คือพยาบาทเนี่ยถ้าดูที่นิวรณ์ทั้ง5ก็คือธรรมานุปัสสนานะนิวรณ์ทั้ง5นะข้อที่2ก็คือพยาบาท ริษยาอิจฉาริษยาความโกรธเนี่ยมันก็เอ่อพัฒนาขึ้นมาก็คือทำให้จิตใจของเรานี่คือว่าวุ่นเกิดอ่ากระวนกระวายพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบเอาไว้ก็คือเปรียบเสมือนว่าน้ำที่กำลังเดือดเนี่ยน้ำมันเดือดทันทีเนี่ยอันนี้กระบวนการนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราปฏิบัติเท่าไหรและมีสติสัมปชัญญะของเรามั่นคงขนาดไหนเราสามารถกำหนดได้แต่ละขณะบางทีเรากำหนดตอนที่เราโกรธแล้วช่วงที่โกรธแล้วเนี่ยเราก็จะกำหนดทันยังไงก็อาการหรือเคมีในร่างกายจะเปลี่ยนแปลงลมหายใจเข้าออกยาวขึ้นหรือหนาขึ้นดังขึ้นนะหรือว่าสั่นสะเทือนในกายใจหรือว่าเป็นเหตุทำให้ ร่างกายบางคนก็รู้สึกร้อนบางคนก็รู้สึกเย็นบางคนก็หัวใจจะตึบๆเนี่ยอันนี้เหล่านี้เรียกว่าเราโกรธแล้วและแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็มีโอกาสเราได้กำหนดทันเราก็กำหนดช่วงนี้อันนี้เราฝึกไปเนี่ยอ่าแทนที่จะดูเฉพาะผลลัพธ์ที่ได้จากการปรุงแต่งกระบวนการมันผ่านมาให้มันปรุงแต่งมาเรียบร้อยแล้วแต่กับเราก็สามารถ
ไปกำหนดรู้ช่วงเวลาที่จิตกำลังจะปรุงแต่งนะก็คืออันนี้ก็คือระดับหนึ่งเหมือนกันสามารถกำหนดรู้ได้แต่ทีนี้ถ้าหากว่าสติของเรามีกำลังมากจิตของเรานี่แข็งแรงดีเราก็สามารถกำหนดได้ช่วงเวลาที่มันมากระทบนั่นเองตามากระทบหูมากระทบใจมากระทบเนี่ยเออเอ่อ จมูกมากระทบและใจเนี่ยสามารถรับรู้ตอนนั้นน่ะเราก็สามารถกำหนดทันได้ถ้ากำหนดทันนิวรณ์มันก็ไม่เกิดนิวรณ์มันก็ดับไปเมื่อนิวรณ์ดับไปเนี่ยแต่ละขณะที่เรากำหนดทันแต่ละขณะที่เรากำหนดรู้เนี่ยเวลานั้นน่ะใจของเราก็จะยิ่งสงบมากขึ้นปัญญาของเราก็จะยิ่งค่อยๆเปิดให้เราเห็นเข้าใจรู้มากขึ้นว่าอ๋อนี่คือกระบวนการเป็นอย่างนี้เอง การพัฒนาการเป็นอย่างนี้เองนะแต่ละอย่างที่เวลาที่มันเกิดโลภะจิตก็ดีโทสะจิตก็ดีเป็นต้นเนี่ยก็มีการกระบวนการอย่างนี้เองนั่นเป็นเหตุที่เวลาที่เราอ่าทำสมาธิก็ดีในชีวิตประจำวันก็ดีเวลาเกิดความโกรธเนี่ยก็ให้ไปนึกถึงที่เป็นกุศลเพราะโกรธนี้ถือว่าเป็นอกุศลธรรมที่เป็นอกุศล เราก็คือให้ไปคิดในธรรมที่เป็นกุศลเพื่อให้ยับยั้งนะการนึกคิดเรื่องที่เป็นกุศลนี่ก็ช่วยให้เราสามารถทำให้ธรรมที่เป็นอกุศลมันเบาบางจนสุดท้ายจางหายไปได้แต่สำคัญอยู่ที่มีใจเข้าไปรู้เห็นแล้วก็กำหนดทันกำหนดรู้นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์ที่มันแปลเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานั่นเองแต่อารมณ์ที่มันแปลเปลี่ยนเนี่ยเกิดจากอะไรเราสามารถรู้ได้ตอนนี้แหละทีนี้แทนที่จะดูที่ผลแต่เรากำลังดูที่ต้นของมันต้นเหตุของมันการที่เราเข้าใจต้นเหตุของมันเนี่ยแหละคือตัวสำคัญปัญญาก็จะทำให้เรารู้สภาพธรรมที่แท้จริงทั้งสภาพธรรมที่เป็นจิตสภาพธรรมที่เป็นสติสภาพธรรมที่เป็นธรรมที่มากระทบอะไรต่างๆเราก็สามารถกำหนดได้กำหนดทันเหมือนกันการกำหนดทันนี่แหละคือตัวสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราสามารถรู้ได้ว่าเรากำหนดทันขนาดไหนกำหนดได้เร็วขนาดไหนและเมื่อกำหนดได้กำหนดทันแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาใจไปใส่ใจที่ไหนได้บ้าง นั่นก็เป็นเหตุหนึ่งที่เวลาที่เราฝึกใหม่ๆเนี่ยให้พยายามฝึกอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของตนให้คุ้นเคยกับอารมณ์กรรมฐานเอาไว้เวลาเรากำหนดรู้คุ้นเคยกับอารมณ์กรรมฐานเอาไว้ก็จะกลายเป็นว่าจิตของเราเนี่ยคุ้นเคยกับอารมณ์กรรมฐานจะหลับตาก็สามารถกลับมาได้ลืมตาก็สามารถกำหนดได้ อยากจะเข้าเมื่อไรก็ได้อยากจะออกเมื่อไรก็ได้เปรียบเสมือนที่คุณสมบัติของผู้ที่เข้าฌานก็สามารถกลับมาจิตของเราก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นต่ออารมณ์กรรมฐานของเราแต่สาเหตุที่ทำอย่างนี้เอาไว้ก็คือเมื่อมารู้จักต้นจิตนะมาต้นเหตุของสภาวะต่างๆหรือจิตต่างๆที่มันเกิดขึ้นเมื่อมากำหนดรู้เนี่ยอ่าทีนี้ช่วงเวลานั้นน่ะนิวรณ์ทั้ง5นี้ก็จะซาลง แต่ละขณะที่นิวรณ์5มันเกิดขึ้นเราสามารถกำหนดทันกำหนดได้แต่มันก็จะซาลงซาลงแล้วเวลานั้นจิตมันก็จะแสวงหาที่เกาะแสวงหาที่เกาะนะแสวงหาที่เกิดเวลาที่จิตมันแสวงหาเนี่ยเนื่องจากว่าเราทำความคุ้นเคยกับอารมณ์กรรมฐานที่เป็นกลางๆเอาไว้แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายต่อที่จะขับไปอยู่ที่นั่น มันก็จิตเนี่ยมันจะหาของมันเองที่จะไปตรงนั้น แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ทำจิตมันก็จะหลุดไปตามอารมณ์กับนิวรณ์5ไปเรื่อยนะดูเหมือนจะซาแต่ไม่สานะก็ไม่สามารถที่จะกลับมารู้อ่าใจที่เป็นกลางๆหรือใจที่เป็นธรรมชาติที่มันเป็นอยู่อย่างนั้นเหมือนตาหูจมูกลิ้นกายได้
แล้วเมื่อจิตของเรากลับมาอยู่อย่างนี้ได้นะได้เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเกิดความอ่ารู้ว่าโดยธรรมชาติแล้วจิตเนี่ยเราสามารถให้อยู่อย่างนี้ก็ได้เนี่ยแล้วรู้จิตที่มันกำลังจะเป็นไปไหนไปในลักษณะไหนดูทันรู้ทันการที่รู้ทันอย่างนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเพิ่มมากขึ้นว่าอ๋อโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันมีแค่นี้เองในช่วงเวลานั้นก็เกิดความงงได้เหมือนกันไปไหนก็ไม่ถูกเหมือนกันไปไหนไม่ไปไหนก็รู้สึกทำไม่ได้เหมือนกันในช่วงเวลานั้นแหละเราก็ต้องย้อนกลับมาดูกายของเราพิจารณากายของเรานั่นเองการพิจารณากายนี่แหละก็อ่าปัญญาอีกขั้นหนึ่งจะทำให้รู้ว่ากายเนี่ยคือไม่ใช่ของเรานะครับเมื่อกายนี้เขาไม่ใช่ของเราเนี่ยเราก็จะกลับมารู้ได้อีกใจก็แม้ใจที่เรากำลังคิดว่ารู้นั่นนะคือแม้ใจของเราไม่ใช่ของเรานั่นเองมันเป็นสภาพธรรมที่อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองเป็นอย่างนี้ดังนั้นการที่เราฝึกสมาธิอยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะมีขั้นเป็นตอนที่มันพัฒนามาเรื่อยๆนะการพัฒนาอ่าความเข้าใจของเราเองตั้งแต่กายนิ่งใจนิ่งมีสติกำลังรู้ได้สามารถต่อเนื่องได้เวลาที่หลุดออกไปคิดโน่นคิดนี่สามารถกำหนดทันและสามารถย้อนกลับมาให้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานได้เร็วมากขึ้น และหลังจากนั้นก็พัฒนามาจนแบบว่าสามารถรู้การกระทบนะหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับอายตนะภายนอกและเวลาที่กระทบมันเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นจิตแต่ละดวงเป็นอย่างไรบ้างเช่นโลภะจิตเป็นยังไงโทสะจิตเป็นยังไงอโลภะจิตเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็คือเราสามารถกำหนดทันกำหนดได้ นะทีนี้แทนที่จะดูเฉพาะเพียงแค่ผลของจิตที่มันเป็นเราก็สามารถไปดูถึงกระบวนการที่มันพัฒนาขึ้นมาเป็นผลอย่างนี้ได้และสาเหตุที่มันผลอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเราก็มากำหนดรู้ทันอย่างนี้และสุดท้ายเราก็จะเข้าใจก็คือโดยสภาพธรรมของธรรมชาติของจิตแล้วเนี่ยจิตก็เป็นเพียงแค่เหมือนที่ทำงานอะไรไม่ได้ ถ้าหากว่าไม่มีอายตนะภายนอกมากระทบและวิญญาณไปรับรู้ มันเป็นเพียงแค่อายตนะมนายตนะเฉยๆเหมือนกับจักขุจักขายตนะหรือโสตายตนะเฉยๆซึ่งรับรู้อะไรไม่ได้มันเป็นเพียงแค่เป็นฐานเฉยๆเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือวิวัฒนาการของการทำสมาธิของเรานั่นเองเมื่อมีวิวัฒนาการทำสมาธิอย่างนี้นะเราก็จะยิ่งพัฒนาขึ้นไปเองได้อีกระดับหนึ่งก็คือว่าแทนที่จะเพียงแค่เรากำหนดรู้เหล่านี้ได้เฉพาะช่วงที่เราเข้ากรรมฐานหรือทำสมาธิเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาดูในชีวิตประจำวันอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันว่าในชีวิตประจำวันนั้นเราสามารถที่จะทำได้หรือไม่ได้สามารถที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ได้ ถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถที่จะเอากรรมฐานเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้แสดงว่าเราก็ต้องพัฒนาเองเหมือนกันเพราะการทำสมาธิไม่ใช่เพียงแค่ไปเข้ากรรมฐานหรือว่าหลับตานั่งสมาธิแล้วรู้ธรรมชาติธรรมะธรรมเหล่านี้แต่สามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าเราเข้าใจกระบวนการการพัฒนาจิตของเรา กระบวนการการพัฒนาการทำสมาธิของเราจนเกิดปัญญาเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการเจริญกรรมฐานของเราในทางพระพุทธศาสนาคือไม่ใช่ให้เกิดสมาธิเท่านั้นแต่ให้เกิดปัญญานั่นเองยิ่งมีปัญญามากเท่าไหร่เข้าใจหลักทั้งหมดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถละถอนกิเลสทั้งหลายจากจิตสันดานของเราได้ ซึ่งก็เป็นจุดสูงสุดนะที่เราทำกันเพื่อจะได้เข้าถึงพ้นทุกข์นั่นเองที่เราเรียกกันว่าพระนิพพานนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาสมาธิของเรานั้นเราต้องหากผู้รู้ไม่ใช่คนอื่นคนอื่นเพียงแค่รับฟังแล้วก็พิจารณาตาม
ประสบการณ์ที่คนอื่นเขาได้มาแล้วและคัมภีร์ที่เขาเขียนเอาไว้ว่าแต่ละขณะสภาวะธรรมเป็นยังไงสภาวะธรรมอย่างไรเป็นชี้แนะให้เราสบายใจนั่นเองชี้แนะให้เราเห็นทางว่าโอ้แต่ละสภาวะที่เกิดขึ้นนั้นเรียกว่าอย่างนี้แต่ละสภาวะที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างนี้เท่านั้นเองก็คือเอาเหมือนกับว่าเอาตัวอักษรมาให้ชี้ให้เห็นสภาวะนั้นๆเรียกว่าอย่างนี้เท่านั้นเอง แต่การพัฒนานั้นเราตั้งหากผู้ต้องรู้เราตั้งหากเป็นผู้รู้นั่นเองนั่นก็คืออาจากที่ไม่รู้เรื่องกลับกลายเป็นว่าเป็นคนที่รู้เรื่องกระบวนการทั้งหมดของการพัฒนาของเรานั่นเองนะดังนั้นวันนี้ก็เป็นการอ่ากำลังใจให้เราทุกคนมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องการพัฒนาที่เรารู้เองไม่ใช่คนอื่นนั่นเองนะก็พอสมควรแก่เวลานะต่อแต่นี้ไปก็จะทำสมาธิกันขอให้ทุกท่านทำในสมาธินั่งสมาธิตามสะดวกของตนเรานั่งอยู่ที่ไหนก็นั่งถ้ามีธุระหน้าที่การงานที่เรารับผิดชอบถ้าเป็นไปได้วางได้ก็วางลง และช่วงเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ15นาที20นาทีนี้ก็มอบให้กับตนเองมาดูแลเอาใจใส่แล้วก็มาดูซิว่าอ่าเราพัฒนามากขนาดไหนหรือมีความยากขนาดไหนหรือความชัดเจนขนาดไหนในการทำสมาธิเริ่มตั้งแต่การผ่อนคลายกายใจเมื่อผ่อนคลายกายใจเนี่ย ให้เขาน้อมจิตมากำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานแล้วก็เมื่อเรามากำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานแล้วเนี่ยก็ค่อยๆพิจารณาไปตามระดับขั้นตอนของมันว่าเราสามารถอยู่กับอารมณ์นานได้แค่ไหนเวลาที่จิตไปคิดอย่างอื่นอ่าตอนนั้นน่ะเรากำหนดทันเร็วขนาดไหนและกลับมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานได้เร็วขนาดไหน หรือว่าต่อมาก็พัฒนาจิตให้รู้แทนที่จะจมอยู่กับอารมณ์นั้นแล้วพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาเป็นอย่างไรก็พัฒนาไปเรื่อยๆซึ่งก็เราก็ต้องทำเอาเองนะคนอื่นทำให้เราไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านมาทำสมาธิกันนะก็ขอให้นั่งสบายๆน้อมจิตมารู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็กำหนดรู้อาการอารมณ์กรรมฐานของตน ถ้าพองยุบก็ให้กำหนดรู้ว่าพองยุบทุกครั้งที่มันก็อาการมาพองขึ้นมาก็ให้กำหนดรู้ว่าพองหนอเวลาที่ยุบลงก็ให้กำหนดว่ายุบหนอไปถ้าลมหายใจก็ลมหายใจเข้าก็รู้ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็รู้ว่าลมหายใจออกไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆยาวก็รู้ยาวสั้นก็รู้สั้นก็รู้นะอ่าแล้วหรือว่ามีสภาวะต่างๆมันเกิดขึ้นก็รู้ ไปอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็คือจิตมันวุ่นวายนะจิตไม่นิ่งความคิดมันเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันเกิดความคิดไปเรื่อยให้เกิดความขันติไว้ในช่วงเวลาที่15นาทีหรือเปล่าประมาณตอนนี้ก็เหลือมา15นาทีนี่ก็นั่งจิตไม่สงบก็นั่งจิตสงบก็นั่งก็ขอให้มีขันติถ้าจิตไม่สงบก็ขอให้มีขันติไว้ ความอดทนไว้โอเคช่วงเวลานี้เกิดอะไรขึ้นก็ช่างฉันจะนั่งอยู่อย่างนี้แหละถ้าดูอารมณ์กรรมฐานลมหายใจก็ดีท้องพองยุบก็ดีหรือว่าสัมมาอะระหังพุทโธอะไรก็ได้ที่เป็นอารมณ์กรรมฐานนึกได้ก็ทำนึกได้ก็นึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ทนไปงั้นน่ะแล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวใจมันก็จะเริ่มเข้าไปกำหนดได้เองนะ เมื่อกำหนดได้แล้วก็ค่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆนะแสดงว่าอันดับแรกถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ให้มีขันติถ้ากำหนดได้ก็กำหนดไปจนเกิดสมาธิเมื่อเกิดสมาธิก็อย่าให้จมอยู่กับสมาธิก็ให้อ่าเปิดหูเปิดตาดูสภาวะต่างๆที่มาเยือนแล้วกำหนดรู้กำหนดเห็นกำหนดทัน เสร็จแล้วก็เริ่มพิจารณาดูว่าปัญญาของเรานั้นพัฒนาขนาดไหนก็ทำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วแต่เราอยู่ในช่วงไหนต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะยุติการบรรยายให้เราทุกคนได้มาทำสมาธิกัน
สัพเพบุตตาบาลังปัตตาปัจเจกานันจะยังบาลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังวันตามิสัพพโสสัพพบุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภะวันตุเตแผ่เมตตากันนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังบริหารันโตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดแผ่เมตตาในนี้สวดมนต์นะไหว้พระอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะโตธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเถิดสาธุ